ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเซตซอเบตนะครับผมจริงๆแล้วมันสามารถลงได้ทุกดันเลยนะลงได้ทุกดันเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลงดันฮาเลมก่อนเลยเวลามันนะมันเก็บของได้หมดเลยนะไม่ต้องเดินไปไหนแล้วก็ตีเก็บมานาไปก่อนดูนะไม่ต้องเดินไปไหนเลยมันจะไม่เหมือนเซตอื่นนี่นะมันก็จะกองเลยมันก็จะกองรวมกันให้เซตที่ฟาร์มไวมากลงได้ทุกดันนี่เราก็ตีเก็บมานาไปก่อนใช้มานาเยอะต้องรีบนะนี่เราก็ฟาร์มเนี่ย4 ตัวเนี่ย4 รหัสเล่นได้ทุกดันต้องรีบนะดูดแล้วหมดเลยยังไงเราก็เก็บของทันเก็บเหรียญทันเลยเห็นไหมเก็บทันเก็บมานะนี่ผมจะมาลงให้ดูทีละดันเลยดึงนะเก็บเหรียญทันเซตอื่นนี่ เวลา มันกระจายนี่มันดูดเข้ามาหาตีเก็บมานาไปเก็บมานาถ้าผมชอบเซตนี้มันดึงมาตลอดดึงเป็นไงโอ้สบายเก็บของยังทันเลยเห็นไหมมันไม่กระจายไปไหนเลยเดี๋ยวบอสนะตีให้ดูมันเล่นง่ายถึงตีฮิต2 จังหวะส่วนของการลงโจ๊กเกอร์ก็ง่ายๆเลยทุกคนคอยดูนะต้องทำอะไรลา ก็ไม่กระจายดูนะมันจะดูดเข้ามาตายหมดเป็นไงโอ้โคตรเฟี้ยวนะต่อไปเราก็จะมาอยู่ที่ดันโฮเทลมาฟาร์มให้ดูกันฟาร์มอย่างไวดูนะดูโอ้เหรียญไม่กระจายด้วยเก็บง่ายๆสบายลงดันเนี่ยเหรียญไม่กระจายด้วย
มานาไม่ค่อยได้ใช้เก็บเหรียญทันเผลอนี่ลงไม่จบไม่ถึง1 นาทีดูนะเวลา E มันไม่กระจายดึงตีนะเก็บเหรียญได้ง่ายๆสบายชิวๆดึงตีไงโอ้เหลือโตด้วยเดี๋ยวทำไมอีกตัวเนี่ยลงดันไวมากดึงตีเซตนี้เหมาะสำหรับแบบพวกสายฟาร์มไวนะมันฟาร์มไวจริงๆดึงตีไงโอ้โหเก็บเหรียญยังทันเลยโอ้โหฟาร์มอย่างไวต่อไปเราก็มาอยู่กันที่ดันโรดนะเดี๋ยววันทุกคนนะมันจะเป็นยังไงสบายดึงเป็นไงโอ้ฟาร์มชิวๆแล้วก็ตีเก็บมานาไปก่อนต้องใช้มานาเดี๋ยวว่าผมจะทำให้ดูดิใช้มานาด้วยดึงหนึ่งเดียวใช้ไปนานแล้วกันดึงรีวิวให้ดูเวลา E ไม่กระจายชอบเห็นไหมโอ้ชิวๆเลยเนี่ยเก็บของสบายอีไกลนะติดแบบนั้นไม่เป็นไรมาดูดึงตีเป็นไงโอ้ยเก็บของชิวๆสบายสบายง่ายๆเลยลงดันไหนก็ชิวๆเจอเซตนี้ไงโอ้ฟาร์มชิวๆไม่เหมือนเซตอื่นเซตนี้มันจะดูดมารวมกันไม่กระจาย
ชอบเซตนี้นะโดยส่วนตัวชอบ เหมาะสำหรับคนที่สายอยากจะฟาร์มจริงๆ ตาย โอ้ฟาร์มชิวๆชิวๆเลยฟาร์มมาต่อไปเราก็จะไปที่ดันซับเวย์บ้างดูสิเป็นยังไงฟาร์มง่ายๆ E ไม่กระจายเป็นไงไม่กระจายด้วยชิวๆเดี๋ยวดูนะทุกคนโคตรไกลดูดเข้ามาเก็บเหรียญอันนี้ก็ตีเอามานาไปก่อนแล้วกันคนสายฟาร์มมันสบายๆเล่นเสร็จเนี่ยดูดเดี๋ยวดูตอนที่มันคนเยอะๆนะดูดมาหมดแน่เลยหมดเก็บเหรียญน่าจะทันนะเก็บทันอยู่ตีเก็บปนาไปก่อนดึงตีโอ้โหยังโดนตัวหลังเซตนี้มันเหมาะสำหรับฟาร์มจริงๆนะเนี่ยกองรวมกองอะไรไงโอ้โห E มันกว้างและไกลนะดูบอสจะเป็นยังไงดึงบอสเป็นไงดึงบอสโอ้โหสวยโอ้โหฟาร์มชิวๆหาเก็บปานาก่อนเก็บปานาหนูก็ไม่เคยดันฟาร์มจีนนะเซ
ตเนี่ยมันจะฟาร์มง่ายอยู่ดึงโอ้โหได้ตัวหลังเอาไปเลยเอาใหม่ดึงไม่รู้ฟาร์มง่ายหรือเปล่าดึงได้หมดผมว่ามันฟาร์มง่ายดีชิวๆดึงเหลือตัวหนึ่งไม่เป็นไรโอเคนะเสร็จแล้วฟาร์มไปทุกดันเหลือหนึ่งตัวเดี๋ยวไว้เก็บของฟาร์มโอเคเลยดูบอร์ดเป็นไงจะอีเลยก็ได้นะแต่ผมไม่อีจะไปตีเก็บสแต็กก่อนเก็บสแต็กดึงตายโอ้โหฟาร์มชิวๆเป็นไงทุกคนดึงก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะสำหรับเซตซอเบตนะครับผมลงดันทั้งหมด5ดันแต่ว่าถ้าแบบใครอยากแบบเห็นเซตนี้ PVP ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยสัก10ไลค์ก่อนแล้วกันนะ10ไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปก็เป็น PVP มาให้ดูว่ามัน PVP ไหวไหมโอเคก็ยังไงก็ฝากไว้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะไปแล้วครับสวัสดีครับ